แกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับตูนครับ แกรนด์ครับ วันนี้ DIY ของเล่นสนุกของเราคือ ปืนไม้ตะเกียบก่อนอื่นไปดูวิธีการทำกันเลย
เสร็จแล้วหรือยังครับงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ได้เลย เราจะผัดกันยิง3 นัดนะครับ นี่โดนนี่โดนแล้ว โหพี่ตูนมันแรงมากเลยเนาะ ใช่แล้วมันก็อันตรายมากด้วยนะครับ เวลาใส่ลูกหรือ เวลาจะเอาไปยิงเนี่ยห้ามหันหาคนเด็ดขาดห้ามไปยิงใส่กันนะครับ มันอันตรายเพราะปลามันแหลมมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย